นิทานเรื่องหมาจิ้งจอกกับหน้ากาก The Fox and the Mask มีหมาจิ้งจอกอยู่ตัวหนึ่งได้เข้าไปในห้องเก็บของของโรงละครทันใดนั้นมันก็สังเกตเห็นว่ามีคนจ้องเขม็งมาที่มันเริ่มรู้สึกตกใจกลัวเป็นอย่างมากแต่เมื่อมันเข้าไปดูใกล้ๆมันก็รู้ว่านั่นเป็นเพียงแค่หน้ากากที่พวกนักแสดงใช้สวมเอาไว้แสดงกันพี่โถ่หมาจิ้งจอกพูดหน้าตาแกสวยมากแต่หน้าสงสารแกไม่มีสมองที่จะคิดนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสวยแต่รูปจูบไม่หอมข้างนอกสุขใสข้างในตะติ้งโหน่งหน้าตาก็สวยดีสมองมีแต่ขี้เลื่อย Mask หน้ากาก Mask หน้ากากหมาจิ้งจอก Fox หมาจิ้งจอก Fox ต้นไม้ Tree ต้นไม้ Tree ห้องเก็บของ Storeroom ห้องเก็บของ Storeroom